สุนค่ะนี่คือเมนูที่ติดท็อปชาร์ตแบบว่าใส่แม่งให้หมดทุกอย่างเลยรวมเลยเหรอลาบเขาที่ไหนใส่พริกซอย ลาบปูลาบปูนัวหมดเลยเยอะไปป่ะเพิ่งรู้ว่าถ้วยมันลึกปลาตวงมาแล้วนะคะไม่ได้ตวงกูบีบมันเล่นช้อนลงไปโอ๊ยแกงเอาเยอะไปหรออันนี้แกงไม่ได้เรียกว่าลาบอันนี้เรียกว่าแกงมึงโยมากเลยอะไรอ่ะเป็นไงเจ๊เค็มที่หายจากทะเลเลยลาบแมงกะพรุนหัวกระสุนสวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับน้องแนนได้หรือว่าน้องบิ๊กแล้วค่ะเทปนี้กระทะรั่วคนเดิมไม่รู้ว่าเทปนี้จะได้ออนก่อนหรือเปล่าถ้าคนดูครบทุกเทปจะรู้ว่าวีอยู่ชุดเดิมไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเราถ่ายเหมือนรายการไงช่อง7ช่อง4อะไรว่าไปแบบนี้ใช่ช่องมาก4ช่องน้อย4นี่คือเมนูที่ติดท็อปชาร์ตแบบว่าใครลงใครทำก็คือไวรัลคือต้องบอกว่าเมนูแมงกะพรุนหัวกระสุนเนี่ยติดท็อปชาร์ตมาประมาณ2อาทิตย์อันดับ1ประมาณ2อาทิตย์ติดต่อกันแล้วคนหากินกันจนแมงกะพรุนเนี่ยตายกันยกทะเลจนแมงกะพรุนหัวกระสุนราคาพุ่งขึ้นสูงถึง400 บาทตัวละนะไม่ใช่ว่า1แพ็คนะตัวละ400วันนี้เราก็จะมาเสนอในส่วนของลาบแมงกะพรุนหัวกระสุนค่ะวิธีทำลาบง่ายๆอยู่แล้วทำไงคะคุณแม่คือก็มีเนี่ยพริกป่นข้าวคั่วน้ำปลามะนาวหอมแดงแล้วก็ผักชีต้นหอมใดๆต่างๆคือเชฟวิอะสั่งค่ะว่าไม่หั่นให้ทุกคนหั่นให้แรงปะแรงมากเนี่ยเชฟลูกมือนะคะก็จะเป็นฮันนี่น้องหยกนะคะแล้วก็น้องเบสนะคะช่วยกันหั่นนะคะเพราะเจวิเขาไม่ยอมหั่นเองนะคะเขาเป็นเชฟใหญ่แล้วเชฟใหญ่รอปรุงรอชิมเชฟใหญ่มาช้าสุดด้วยนัดเที่ยงจะบามาอันนี้หั่นมะนาวนะคะเตรียมอุปกรณ์นะคะแล้วอันนี้ที่ขาดไม่ได้ผงนัวอ่ะแล้วเดี๋ยวบางทีพี่วีเนี่ยบอกเลิกกินผงชูรสแล้วนะไม่ได้เลิกกินน้อยลงเฉยๆอันนี้แมงกะพรุนหัวกระสุนนะคะเราทำมาวิธีนะคะของแมงกะพรุนนะคะหลังจากได้มาแล้วเนี่ยต้องแช่น้ำประมาณ1 ชั่วโมงหลังจากแช่เสร็จแล้วเอาไปล้างน้ำแล้วก็ไปลวกนะคะ10-20 วินะคะก็จะได้มาเป็นแบบนี้เมื่อกี้แอบให้พี่แนนไปลวกแมงกะพรุนมาแล้วเพราะว่าพี่แนนน่าจะชำนาญเรื่องการลวกใช่เตรียมค่ะเมนูนี้เริ่มค่ะทำกันง่ายๆเมนูนี้ทำง่ายมากนะคะเราจะทำน้ำลาบก่อนทำอะไรก่อนใส่อะไรขั้นตอนแรกก็ใส่แม่งให้หมดทุกอย่างรวมเลยเหรอกินนิดเดียวเฮ้ยแต่ว่ามันเยอะจริงๆอยากได้ใส่พริกซอยด้วยอ่ะไม่ต้องเอาแค่นี้พอลาบเขาที่ไหนใส่พริกซอยลาบปูอ่ะใส่พริกป่นตามชอบนะคะอยากได้เผ็ดแค่ไหนดูจากปริมาณของกินเราค่ะสักครึ่งนึงค่ะคุณแม่ผงนัวหมดเลยเยอะไปป่ะยังไงเพิ่งรู้ว่าถ้วยมันลึกเยอะมากคุณผู้ชมเยอะมากอันนี้ไม่ได้นะคะอันนี้หัวร้านนะคะลิ้นชานะคะใส่พริกลงไปแทนตักพริกเข้าไปน้ำลายไปเป็นน้ำปลาตวงมาแล้วนะคะไม่ได้ตวงกูบีบมันเล่นใส่ประมาณครึ่งนึงก่อนเดี๋ยวเติมได้ค่ะคุณแม่มะนาวค่ะมะนาวคือจะบอกว่าลาบเนี่ยปรุงให้มันครบรสเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานไม่ต้องได้เปรี้ยวเผ็ดเค็มตามรสชาติที่ทุกคนชอบเลยถ้าชอบเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวเยอะชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดเยอะชอบเค็มก็ใส่เค็มเยอะแค่นั้นเลยแต่ว่าปรุงให้ครบแล้วก็คนก่อนต้องมีน้ำหน่อยไหมมันดูข้นมากเลยอ่ะมันจะได้ติดเนื้อแมงกะพรุนไงเจ๊มันดูเผ็ดอีกแล้วใส่ครบเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ใส่ข้าวคั่วโอ้ยข้าวคั่วดูดน้ำหมดพอดีคุณแม่โอ้ยน้ำลายแตกสอมากคุณแม่หอมข้าวคั่วมากเลยเจ๊ขออนุญาตปรุงเพิ่มนิดหน่อยมีกลิ่นข้าวคั่วแล้วรู้สึกว่าเนี้ยจะอร่อยไม่รู้ใครชอบกินข้าวคั่วเหมือนกันไหมนี่ชอบกินเมื่อก่อนชอบกินเลยแล้วก็เวลาข้าวคั่วใหม่ๆมันจะหอมมากแล้วกูชอบกินเปล่าใส่น้ำร้อนลงไปนิด โอ๊ยแกงเอาเยอะไปหรอแกงเยอะสุดๆทำไมให้น้ำปลาใหม่มะนาวใหม่รอบเลย อันนี้แกงไม่ได้เรียกว่าลาบอันนี้เรียกว่าแกงมึงโยมากเลยอะไรอ่ะนั่นมึงก็ใส่ลงมาเพิ่มข้าวคั่วมึงก็ใส่ลงไปแล้วแม่ก็พูดแค่นั้นนะน้ำปลามาใหม่แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใส่เครื่องปรุงเพิ่มแล้วเดี๋ยวเราใส่ผักใส่แมงกะพรุนลงแหมมึงทำ
มาเป็นมึงแมงกะพรุนนั่ง13 ตัวเท่านี้ใหญ่กว่าหน้ากูอีก ขอชิมก่อน อร่อย ขอใส่มะนาวเพิ่มนิดหน่อยน้ำปลาพี่ว่าน้ำปลาไม่ต้องนะพี่ว่าเค็มเลยแหละ คุณเค็มมากเลยน้ำปลา เค็ม ยี่ห้อ เลย อะไรวะเนี่ย น้ำปลายี่ห้ออะไรไม่รู้เค็มมาก มะนาวเพิ่มอีกได้นะ มะนาวเพิ่มอีกลูกหนึ่งได้เลย อีกลูกหนึ่งหนู มาเลยคุณแม่ เหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนน้ำจิ้มแจ่วท่านเนี่ย เหมือนจะแจ่ว รสชาติเหมือนน้ำจิ้มแจ่วปะลงมาเลยเจ๊ลงมาเลย วิ ลงมาเลยพวก เจ๊เต็มแล้วว่าเจ๊ได้อีกเหรอ กูคุกไม่สนุกเลยอ่ะกูอยาก มือเหรอ กูอยากคุกในนั้นนะ สลับกันมาสลับกัน ลงไปเลยอุ้ยน่ากินหลายเจ๊แซ่บ โฮมคุกนะคะคุณทุกคนเราก็ทำแบบนัว มันเผ็ดมันแซ่บไปถึงสวง ๆหอมข้าวคั่วเด้ไอ้เอื่อยคาบมาก น่า อ้า กิ ย นมาก ครับมากินลาบแมงกะพรุนหัวกระสุนด้วยกันมาถังหมดถูกต้องผักเยอะๆนี่นะ มันแซ่บมันสวงเนาะ อุ๊ยเหมือนตอนแรกเหมือนน้ำจะเยอะเพราะใส่ผักใส่อะไรไปแล้ว เห็นไหมล่ะยอม โสกูรู้ไหมคะกูรู้อยู่ว่าตัวยังไง1 2 3 4แอปมึงก็เทพรวดมาเก็บเทพรวด ว้ายอยากกินแล้วเคลียร์สเตเดียมก่อนนะคะลาบเรียบร้อยแล้วลาบแมงกะพรุนหัวกระสุนมาอีสกันดีกว่า น่ากินมากคุณแม่โอ้ยอย่างเงี้ยแหละถูกแล้วเราห่างหายการทำอาหารแซ่บอะคุณแม่ อุ้ยฉันจะบอกว่ารู้ปะเมื่อก่อนฉันเป็นคนไม่กินผักเลยนะเว้ยเวลาฉันไปแบบตามร้านลาบร้านอะไรเงี้ยฉันก็จะบอกแม่ค้าว่าแบบเอาลาบหมู ค่ะคุณแม่ ไม่ใส่ผักแต่เดี๋ยวนี้พอแก่ลงปุ๊บอะ ต้องกินละ อ๋อมันเป็นจริงนะเว้ยหลายคนเป็นปะใครเป็นเมนมาหน่อยนะว่าแบบบางอย่างที่ตอนเด็กเราไม่กินอะพอโตมาเรากินได้ ตอนนี้ฉันนึกออกหนึ่งอย่างแล้วคือผักเมื่อก่อนฉันไม่กินผักเลยเดี๋ยวนี้ฉันกินแฟต ฟักทองฉันไม่กิน ตอนนี้กินได้ยัง กินได้แล้ว เห็นไหมล่ะ มาขอหน่อยคนละชิ้นขอชิมก่อน จะบอกว่ารู้ป่ะอันเนี่ยโพสต์ทำนะเว้ยตั้งแต่มันเป็นกระแสมาฉันไม่เคยกินเลย ตั้งใจฟังเสียงดีๆนะคะทุกคน อุ้ยดูจิ้มไม่น่าเลย เป็นไงเจ๊เค็มที่หายแม่ก็มันเค็ม น้ำมึงอะเค็ม แอป ไม่รู้ว่าภายในรวมทั้งหมดเค็มมากอะ แมงกะพรุนมันเค็มแสดงว่ามันต้องต้มน้ำแมงกะพรุนทิ้งหรือเปล่า แต่ ไม่ต้ม อร่อย ทิ้งหรือเปล่า ไม่ได้ถึง เห็นไหมล่ะ เอาขึ้นเลย แต่อร่อย จากทะเลเลยอะไม่แต่อะไรรู้ปะอร่อยเว้ย คือเท็กเจอร์ดีมากแต่เค็มมาก แค่นี้ค่ะ จนมันไม่ได้เค็มจากน้ำปลาเพราะเมื่อกี้ฉันชิมน้ำมันไม่ได้เค็ม โอ้รส ชูรสไม่มีรสชาติ น้ำปลามาใหม่โอ้รส ชูรสคืออะไรรู้ไหมเนี่ย ชูรสคือโมโนโซเดียมกลูตาเมต มันคือสารประกอบอาหารที่ชูรสชาติ มันเหมือนตัวไปหลอกลิ้นเราอ่ะ มันให้ชูรสชาติทุกรสอ่ะ ให้มันเข้ามาในลิ้นเรา มันไม่มีรสชาติ มันไม่มีกลิ่นไม่มีรส มึงแต่อร่อยมาก แต่เค็มมาก แต่เค็ เค็ ม ม มาก มากๆจริงๆ ไม่รู้ว่าไม่ทำแมงกะพรุนไม่เป็นอ่ะ ไม่เคยทำอ่ะ เขาไม่อ่ะ แต่นี่ว่านี่ว่ามันเค็มจากแมงกะพรุนด้วยเว้ย แต่อร่อย ไปล็อต อืม 2กรอบสะใจเนาะ สุดๆเลยอ่ะ ใครเคยกินแมงกะพรุนตามร้านหมูกระทะหรือว่าตามร้านลาบอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีความกรอบประมาณนึงใช่ป่ะ แต่เนี้ยกรอบมาก กรอบแบบรู้แล้วเหมือนอะไร เหมือนกินหูหมู กรอบเหมือนกินหูหมู แต่เป็นหูหมูแบบคำใหญ่ๆอ่ะ เรามาเล่ากันดีกว่า ระหว่างนี้คือกินจริงไม่ได้ละ ลิ้นชาจริงๆนะเนี่ย เค็มลิ้นชามีจริงนะคะคุณแม่แต่ว่าอร่อย คือทำรอบ3ก็ยังทำผิดพลาดอยู่อะ กูว่าเลยว่าคุณนี้ไม่เคยทำแมงกะพรุน แต่แค่รู้ว่าแมงกะพรุนอ่ะมันมีรสชาติเค็ม มันต้องต้มน้ำออก ต้มน้ำทิ้ง บอกให้ลวก15 วิ จนน้ำมันต้องล้างอีก โอ้ เค็ม โห มาก แช่น้ำไปละ2 ชั่วโมง ไม่เป็นไร รอบนี้เราอาจจะทำผิดพลาดเพราะว่าเราทำอร่อยมาหลายเทปแล้ว เทปนี้ไม่อร่อยได้ อุ๊ยพอไหมไม่ไหวในไหนวันนี้เรากินแมงกะพรุนแล้ว หล่อนเชื่อเรื่องการเป็นอมตะวะ เชื่อ แต่หล่อนรู้ไหมว่าทุกวันนี้มีสิ่งมีชีวิตหนึ่งอย่างที่เป็นอมตะ ไรอะไรแบคทีเรียไม่ต้องพูดหรอ คุณ ไม่ตายเหรอ
ชีไม่มีวันตายจริงปะฉันเพิ่งไปดูนี่มาสารคดีแมงกะพรุนอมตะมันชื่อสายพันธุ์อะไรออกโตอะไรสักอย่างไม่รู้อะ จริงไหมเนี่ย คือชีเป็นแมงกะพรุนที่ตัวเล็กมากๆแล้วชีอยู่ในทะเลน้ำลึกใช่ปะเวลาชีบาดเจ็บหรือว่าชีแก่อะชีจะย้อนกระบวนการเติบโตชีใหม่ ย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นใหม่แล้วชีเกิดใหม่ไม่ได้หมายถึงว่าชีตายนะ ชีคล้ายๆเหมือนซ่อมเซลล์ ไปเป็นเด็กเลย ชีกลับไปเป็นเด็กใหม่แล้วชีก็โตใหม่แล้วพอชีแก่ปุ๊บแล้วชีก็ย้อนกลับไปเด็กใหม่แล้วชีก็โตใหม่ แล้วเรากำลังทำการฆ่ามัน ไม่ใช่สายพันธุ์นี้ อ๋อ คือจะบอกว่าสิ่งเดียวที่ทำให้น้องตายก็คือคนเก็บมากินแต่ไม่รู้ว่าแมงกะพรุนนั้นกินได้ไหม คือเรื่องมาตะเลิศอ่ะ ฉันอ่านครั้งแรกฉันฟังครั้งแรกฉันว้าวมากฉันบอกว่าถ้ามันมีสิ่งมีชีวิตหนึ่งสิ่งบนโลกที่มันเป็นอมตะได้ แสดงว่ามันสามารถเอามาวิเคราะห์ต่อเพื่อทำให้ ทำเป็นยีนทำเป็นอะไรมาฉีดเซรุ่มเซ แล้ว รั่ม ทำให้มนุษย์เนี่ยเป็นอมตะได้ เฮ้ย แต่ใครจะเป็นอมตะก็เป็นไปเลยนะกูไม่เป็นกูไม่อยากอยู่ในร่างนี้นานๆกูอยากไปเกิดกูอยากไปเอาใหม่ละอยากเริ่มใหม่ เริ่มใหม่แล้ว อยากเริ่มใหม่ละ ร่างนี้ไม่ไหวละ ร่างนี้ไม่ไหวมันหง่อมเกินมันเป็นเกาเป็นอะไรมันอ่อนมันไม่เลิศอ่ะมึงก็ออกปะ ของมึงอะไปดูอันนี้มาใช่ไหมแต่ล่าสุดกูเพิ่งดูแบบว่าเล่นเน็ตแล้วก็เจอเพิ่งรู้แล้วว่าเขามีความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้นตัวเดียวแล้วมีแฟนฉันเธอคนคุยอะไรว่าไป ความสัมพันธ์เชียงใหม่ ความสัมพันธ์เชียงใหม่ ข้อสำคัญเชียงใหม่คืออะไรอ่ะ ความสัมพันธ์เชียงใหม่คืออะไรไหมเกิดขึ้นจบอย่างรวดเร็วไม่มีสถานะ แล้วก็ถ้าเกิดออกจากเชียงใหม่ปุ๊บทุกอย่างจบ คือฟิลวันไนท์สแตนหรอหรือว่า ไม่ใช่วันไนท์แตนถ้ามึงยังอยู่เชียงให คือ ม่ รักเอ่ย ถ้ามึงยังอยู่เชียงใหม่ที่เรียกว่าเราเลยรักกัน แต่ถ้ามึงก้าวขาออกไปน่านไปพิจิตรไปอะไรจบแล้วนะความสัมพันธ์ จบไอ้ ความสัมพันธ์นะคะออกนอกจังหวัดเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าไม่มีสถานะให้กันและกัน แต่เรารักกันมากความสัมพันธ์เชียงใหม่เคยเกิดขึ้นไหมกับชีวิตมึงกูเคย ข้อสำคัญเชียงใหม่หรอ แต่กูไม่ได้ไปอยู่ที่เชียงใหม่แต่หมายว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขาบอกว่าถ้าเกิดขึ้นแล้วมันจบกันต่อเมื่อเราแยกกันปุ๊บแล้วมันจบอะอันเนี้ยเรียกความสัมพันธ์เชียงให คื ม่ อแบบไม่ห้ามแบบเป็นความสัมพันธ์แบบ long distancing ไม่ได้ คือหมายว่าห้ามห่างกันอะห้ามแบบเป็นฟิลโมเมนต์แบบไม่มีสถานะให้กันแต่เรารักกันนะ คืออะไรอ่ะไม่เห็นเข้าใจเลยความสัมพันธ์อะไรอ่ะ เดี๋ยวขึ้นอธิบายให้อีกทีนึงความสัมพันธ์เชียงใหม่ใครเคยมีความสัมพันธ์เชียงใหม่บอกมาอย่างฉันเคยมีความสัมพันธ์เชียงใหม่คือเรารักเตยหอมเราน่ารักกันมากนู่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่เราไม่มีสถานะให้กันและกันแล้วเราก็งงอยู่กันความสัมพันธ์งงกันอยู่อย่างนั้น แล้วตอนนี้คุยกันแฮปปี้ไหม แฮปปี้มากเข้าใจกันเราอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่มันจะมี question mark ในหัวตลอดเวลาว่าแล้วเราเป็นอะไรกันเราเป็นอะไรกันนะแล้วเป็นไงต่อไปสเต็ป2สเต็ป3จะไปต่อได้ไหมอะไรไหมสุดท้ายมันก็ต้องจบไปเพราะว่าเขาต้องการแค่ความสัมพันธ์เชียงใหม่เขาไม่ต้องการความสัมพันธ์แฟน คือหมายถึงว่าก็ต้องอยู่ด้วยกันตลอด ก็ไม่ถึงต้องตลอดแต่หมายว่าอีนี่นี่กูบอกว่ามันไม่มีสถานะให้กันไม่คืออะไรอ่ะ ไม่คือต้องบอกว่ามันเป็นสมมตินะพี่วิไปเจอคนไม่ต้องเชียงใหม่ก็ได้เป็นที่ไหนก็ได้ สมมติไปเจอที่ขอนแก่นรักกันมากแล้วอยู่ด้วยกันปุ๊บทุกอย่างแล้วอยู่กันเป็น แต่ เดื พ อ อน แยกกัน แต่ ปุ๊บ จู่ๆ ก็ พี่ คื วิ อจบเลย ต้องกลับมาทำงานที่กรุงเทพแยกกันปุ๊บจบเลย จบแล้ว ทำสัมพันธ์อะไรเหี้ย จบแล้ว เราแบบว่าจบแล้วไม่มีสถานะให้กันด้วย เคยเจอไหม คือฉันยังไม่เคยเจอ แล้วเคยเจอความสัมพันธ์อะไร อุ้ยแต่ว่าอันนี้มันก็คือใช่วะ เฮ้ย คือฉันเจอแต่ความสัมพันธ์ที่มันรู้สึกดีต่อกันแต่ไม่มีสถานะเชื่อว่าหลาย ๆ คนมีความสัมพันธ์นี้ ซึ่งไม่รู้ว่าแม่งเรียกว่าความสัมพันธ์ไม่รู้นะแค่รู้สึกว่าแบบเวลาเราอยู่ด้วยกันอ่ะเราแฮปปี้อยู่ด้วยกันโอ้ยหรือว่ามันก็คล้ายๆวะ นี่แหละความสัมพันธ์ คือเวลาเราอยู่ด้วยกันอ่ะเราแฮปปี้มากเลยนะเวลามาเจอกันนัดกินข้าวกันเวลาไปเที่ยวด้วยกันทำกิจกรรมด้วยกันอ่ะมันจะแฮปปี้มากมันจะรู้สึกเหมือนฟิลแฟนมันจะรู้สึกแบบโอบกอดรักกันแต่พอเวลา ห่างปุ๊บ แค่ไม่ แค่หันหลังแค่หันหลัง ใช่แค่แบบเขาเรียกรถกลับบ้านไปปุ๊บอะคือต่างคนแยกย้ายหายแล้วก็หายกันไปเลย เฮ้ย จนถึงแบบเราจะนัดเจอกันใหม่ แล้วเราก็มาคุยกันใหม่แล้วเราก็รู้สึกแบบเรารู้จักกันมานานเราเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยมันคือแบบนี้เหรอ นี่แหละค่ะความสัมพันธ์เชียงใหม่ ฉันเป็นความสัมพันธ์เชียงใหม่มาตลอด ทั้งชีวิต ทั้งชีวิตคือฉันน่ะเคยคุยกับคนหนึ่งซึ่งแบบเวลาเราอยู่ด้วยกันอ่ะเราแฮปปี้มากเรารู้สึกเหมือนเราเป็นแฟนกัน เราทำทุกอย่างให้กันเราตักกับข้าวให้กันเราพากันไปนู่นนี่เราแลกกันถ่ายรูปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่พอหันหลังแยกกันกลับบ้านปุ๊บอะก็ไม่ได้ทักหากันไม่ได้มีการบอกฝันดี แล้วทำไมมึงไม่ทัก ก็รอเขาทักมาซึ่งก็รอมาตลอด หรือเขาก็รอมึงทักมาเหมือนกัน มันก็เลยเกิดเป็นความสัมพันธ์เชียงใหม่เพราะว่าต่างคนต่างรอ ไม่น่า เพราะว่าถ้าสมมติเขารอเราทักไปเนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นกับทุกคนที่คุย อ๋อ ซึ่ง
ทุกคนที่กูคุย หรือ เขา ว่า เล่าหมดเล มึ ย งเนี่ยแหละคือความสัมพันธ์เชียงใหม่ที่ตัวมึง ไม่ฉันอยากทักเขาจะแย่ ก็เจไม่ถักไงเจก็เลยจุดเริ่มต้นบอกเกิดเริ่มต้นของความสัมพันธ์เชียงใหม่คือเจ ไม่เกี่ยวไม่ใช่ ทุกคนช่วยกันวิเคราะห์อันนี้เรื่องจริงละเริ่มละ ไม่คือเราแค่รู้สึกว่าพอมันไม่มีสถานะปุ๊บใช่ป่ะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทักเขาไปในฐานะอะไร คนหวังดี เธอทำอะไรนอนยัง อ คนหวังดีคุยกันอย่างนี้เหรอ ใช่เราหวังดีไงเราก็เลยแบบว่าเป็นห่วงเป็นใยอยากถามถ่ายว่าเธออยู่ไหนทำอะไรอยู่ เชื่อป้าโตมาจนอายุเนี่ย31 32แล้วยังไม่เข้าใจเรื่องอะไรพวกนี้เลยจริงๆนะเพราะว่าแค่รู้สึกว่ามันคือเฮี้ยอะไรวะไม่เข้าใจ ทำได้มันอะไรได้ แต่จริงแล้วมึงบอกมึงมีความสัมพันธ์ภูเก็ต อย่าเรียกว่าความสัมพันธ์ภูเก็ตดีกว่า เรียกว่าอาถรรพ์ภูเก็ต เฮ้ย คือฉันจะบอกว่าฉันน่ะคุยกับคนน่ะมาประมาณ3 คน ที่พาไปภูเก็ต ที่พาไปภูเก็ตทั้งชีวิตนี้นะจะบอกว่าทั้งชีวิตเนี้ยฉันมีแฟนไม่ถึง5 คนที่เรียกว่าแฟนคนแรกเนี่ยอยู่ตอนสมัยมัธยม เรียนตอนเรียน ตอนนั้นยังไม่มีตังค์ยังไม่ได้ไปไหนกันอยู่แล้ว ตอนมัธยมก็ติดเรียนติดอะไรยังไม่ได้ทำอะไร แล้วก็มีอีก3 คนเนี่ยคือมาตอนยุคทำงาน อาจ ละ ทำงานมีเงิน เริ่มมีเงินเริ่มไปเที่ยวได้ แล้ แล้วเริ่มชวนไปเที่ยวไปกินข้าวไปอะไรได้ แล้วฉันน่ะจะให้จังหวัดภูเก็ตเนี่ยเป็นตัวพิสูจน์คือฉันรู้เลยว่าอีจังหวัดเนี้ยมันเป็นอาถรรพ์สำหรับฉันนะแต่ว่าคนอื่นไม่รู้ ถ้าฉันรู้สึกว่าคนเนี้ยฉันรู้สึกว่าฉันโอเคกับเขาแล้วฉันชอบเขามากฉันอยากอยู่กับเขาฉันแบบอยากใช้ชีวิตร่วมกับเขาฉันจะพาเขาไปภูเก็ต แล้วมันเกิดอะไรขึ้นที่ภูเก็ตคือมึงก็พาไปที่มึงเคยเจอ ใช่ฉันจะพาไปในที่ รูทเดิมเลยรูทเดิม รูทเดิมฉันจะพาไปในรูทเดิมไปในลายเดิมทุกอย่างจะพาไปทำอะไรที่เหมือนกันทุกอย่างเลยนะคนแรกทำยังไงคนต่อมาก็ทำอย่างนั้นแล้วก็คนต่อมาก็ทำอย่างนั้นตอนไปเที่ยวมันแฮปปี้มากแต่พอกลับมาปุ๊บทุกคนแยกย้ายทุกคนแยกย้าย เฮ้ย ทุกคนแยกย้ายหมดเลย ถึง 3 รอบ 3 คนที่ผ่านมาร อบที่2เนี่ยมึงไม่รู้จักเปลี่ยนรูทไม่รู้จักเปลี่ยนรูทบ้างเผื่อมันจะมีอะไรดี หรือว่ารูทที่กูสร้างมันออก รูทที่มึงสร้างอาจจะ ไม่ แพ้ผิด แต่ เพี้ยน แต่กูว่าตอนที่เราอยู่ที่นั่นน่ะมันก็แฮปปี้นะคนแรกเนี่ยจะว้าวซ่าสุดเพราะว่ามันเจอทุกอย่างใหม่พร้อมกันคนที่2เนี่ยกูเริ่มรู้แล้วเดี๋ยวต้องไปตรงนี้นะตรงเนี้ยถึงเวลาเนี้ยเราจะต้องพาไปตรงนี้ถึงเวลานี้ต้องพาเริ่มรู้ทางรู้แนว คนที่3เนี่ยเก่งมาก 1 2 3 4 5 6 7จัดไปเลยแบบ แต่ทุกคนกลับมาก็คือแยกย้ายกันหมดเลย ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร นี่ก็เลยเรียกอันเนี้ยว่าเป็นอาถรรพ์ภูเก็ตคือถ้าสมมติว่าเราชอบใครนะให้พาไปภูเก็ตแต่หลังๆเริ่มคิดแล้วว่าหรือว่ากูไม่พาไปภูเก็ตดีวะหรือว่ากูไม่พาไปภูเก็ตดีวะแต่ให้บอกไว้เลยนะว่า ถ้าใครที่คุยกับกูแล้วกูพาไปภูเก็ตเนี่ยแปลว่ากูรักมากนะ ว้าว แปลว่ากูรักมากนะกูถึงพาไปเพราะว่าที่ภูเก็ตอ่ะมันเหมือนเป็นเซฟโซนของกูมากๆแบบกูจะมีคนที่แบบรู้สึกว่าแบบอยู่ด้วยแล้วอบอุ่นมีสถานที่ที่ไปแล้วอบอุ่นมีกิจกรรมที่ไปทำแล้วรู้สึกว่าทำอันเนี้ยแล้วอบอุ่นอ่ะอยู่ที่นั่นเราถึงพาคนที่แบบไม่รู้จักกันเลยอ่ะแล้วแบบวันหนึ่งเรามาใช้ชีวิตร่วมกับเขาแล้วเราอยากพาเขาไปอะไรเงี้ยแปลว่ากูรักมากแต่ว่ากลับมาแล้วก็แยกย้ายกันไปก็ไม่เป็นไร ก็เป็นความทรงจำที่ดี ก็เป็นความทรงจำที่ถือว่าเป็นความท ส่ ร วน ง ตัว จำที่ กู ดี อาถรรพ์อเมริกา อาถรรพ์จริง อเมริกา นิวยอร์ก อันไหนเล่าสิ LA อะไรตอนแรกก็บอกอย่างว่าอาถรรพ์อเมริกาเนี่ยคือประเทศนี้เลยนะ ทั้งประเทศเลยเหรอ ทั้งประเทศ ไม่มีรัฐไหนรอดเลยเหรอ เพราะกูย้ายเมือง ก็ถึงขั้น3 คนเช่นกัน เห็นไหมล่ะ หรือว่าเลขมันอาถรรพ์มากอ่ะคนแร แต่ ก ว่ามึง3 คนปุ๊บแล้วมึงก็เจอหัวเลยแล้วมึงก็นี่ปะ ใช่กูไม่พาไปเลยไงกูไม่พาไปเลยไง กู หรื เลิ อก ว่าค พาน ไป ต่อไปของกูจะได้แต่งงานแล้ว กูอาจไม่แน่คนแรกนะคะถ้าจะย้อนความกลับไปเนาะก็จะเป็นตอนคบกับคนเก่าเนาะคบกันมา5 ปีแล้วกำลังจะลงเอยกันละเรียบร้อย ก็เลยพาไป เพราะเราเข้าใจว่าเขาเห็นเราทุกโมเมนต์เราก็พาไปปุ๊บกลับมา2 กูก็ไปใช่ไหมทริปนั้นใช่ไหม กลับมา2 วันแยกย้ายกันไปเติบโตกันก็จบไปที่คิดว่าต้องแยกกันนะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราเห็นทุกกระบวนการทุกแบบเช้าจรดมืด24 ชั่วโมงอะระยะเวลาเกือบเดือน คือหมายถึงว่าเวลาตอนเราคุยกันเราเป็นแฟนกันอะเราไม่ได้ เราไม่ได้ อยู่ด้วยกัน24 ชั่วโมง ใช่ แต่พอมันไปได้ใช้ชีวิตร่วมกันจริงๆแล้วมันไม่ไหว มันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นไปได้ ส่วนคนที่2เนี่ยก็สตาร์ทจากอเมริกาเลยนู่นนี่นั่นนอนปุ๊บเข้าไปกันไม่รอดไม่รู้อาจจะเป็นเพราะว่าจุดสตาร์ทมันอยู่อเมริกาพอมันอยู่ประเทศไทยแล้วมันไม่รอดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ มันความสัมพันธ์แบบห่างไกลกัน ก็ด้วยส่วนหนึ่งเนี่ยคนที่2คนที่3วัดใจเหมือนกันว่าแบบถ้าเกิดผ่านก้อนนี้ไปได้เนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีแล้วก็น่าจะจบลงได้ อา ดี ถรรพ์ใกล้เหมือนกันเนาะ ได้ อาถรรพ์ใกล้เหมือนกันเนาะ ไกลมาก อยู่แค่ภูเก็ตเอง ก
เลยเลิกพาไปเนี่ยมันเป็นประเทศที่แบบว่าทำไมพี่แนนไม่ไปอเมริกาเลยคะตั้งแต่แบบเริ่มคบกับคนนี้ก็มันอาถรรพ์ไงคุณไม่กล้าพาก ลัว หรอก นี่กูก็ไม่ได้ไปภูเก็ตนานแล้วกลัวเหมือนกัน ใครมีประเทศจังหวัดเมืองสถานที่ไหนที่พาไปแล้วเลิกกันเนี่ยก็บอกหน่อยแล้วกัน แต่เห็นว่าเร็วๆนี้จะไปออสเตรเลีย ออสเตรเลียค่ะจะไปออสเตรเลียไม่แน่ อาจจะเป็นอาถรรพ์ใหม่หรือเปล่า รักกัน รักกันได้ ทุกคนรักกันแฮปปี้ทุกคนมี ไม่ สิ แต่ ทธิ์เลือก ทุกโมเมนต์ที่ใช้เวลาร่วมกันน่ะ มันแฮปปี้มันแฮปปี้จริงๆ มัน แฮป ไม่ ปี้ มี มาก ตอนไหนที่แบบว่ามันไม่แฮปปี้นะมันรู้สึกว่ามันเป็นความสุขถามว่าเลิกกันไปแล้วตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เลิกกันไปแล้ว ทุกอย่างมันก็เป็นความทรงจำที่ดีมากๆ ๆหรือว่าจริงๆ ถ้าคิดง่ายๆมันคือปกติเวลาเราคุยกับแฟนเราคุยกับคนคุยอะไรอย่างเงี้ยเราคุยกับเขาแค่แบบเผินๆ ใช่ แต่พอเวลาเราต้อง เราไป แต่พอเวลา ใช้ชีวิต เราไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศกับเขาเราไป มัน ใช้ คือ ชี การ วิตอะ ตัดสินใจการใช้ชีวิตการร่วมกันแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบฉันจะกินอันนั้นฉันจะไปทางนี้ฉันจะเดินอย่างงู้นอะไรอย่างเงี้ยมึงเข้าใจปะมันคือการใช้ชีวิตร่วมกั แต่กูถือว่ามันเป็นเรื่องมันเป็นอาถรรพ์แหละแต่กูถือว่ามันเป็นเรื่องดีนะ เรื่องดีเรื่อง หมายถึงว่าอย่างน้อยเราก็จะได้รู้แล้วเขาก็จะได้รู้ว่า ถ้าเราใช้ชีวิตร่วมกันจริงๆอ่ะมันจะไปรอดไหมคือถ้าไม่รอดก็ไปเลยแยกย้าย แต่ถ้าไปรอดก็คุยกันต่อก็จบเพราะฉะนั้นถ้าใครมีความสัมพันธ์ที่แบบรู้สึกว่ากระท่อนกระแท่นหรือว่าแบบอุ้ยรู้สึกว่าจะไปรอดหรือไม่รอ หรือ ด ว่ามันรักกัน หรื ดี อว่ารั มาก กัน อะ ดีมากลองไปเที่ยวด้วยกันสัก2 คืน 3 วัน ไม่ แรก 2 คือ 3 วันยังไม่เท่าไหร่ อ่ะ3 คืน 4 อย่าง วัน มึงไปภูเก็ตไป7 วัน อย่างนี้ไปอเมริกาไป20 วันอัพมึงเข้าใจปะมันคือการแบบ ก็น่าแยกย้ายอยู่ 20 วัน มันคือการใช้ชีวิตอยู่กับคนคนหนึ่งที่นานมากเพื่อนสนิทเรายังไม่อยู่นานขนาดนี้เลย ก็ลองดูสัก5 วัน 10 วัน มึงกับกูไปเที่ยวอเมริกากันยังมีตีกันเลยยังมีเหม็นหน้ากัน ตีกัน เล ทุ ย กวันชวนกันไปเที่ยวดูต่างจังหวัดแล้วอยู่ด้วยกันแบบ24 ชั่วโมงแบบกินขี้ปี้นอนว่านะกินขี้ปี้นอนลองดูว่ามันจะไปกันรอดไหมถ้ารอดก็ยินดีด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่รอดก็แยกย้ายหาคนใหม่จ้า จีแต่แมงกะพรุนหัวกระสุนเดี๋ยวขอไปแก้มือมาใหม่ EP หน้าละกัน เดี๋ยวลองดูว่าอาจจะกลับมาหรือเปล่า เดี๋ยวไป เมนูนี้อาจจะเป็นเมนูอื่น ไม่รู้จริงๆเหมือนเป็นนี่ก็เมนูอาถรรพ์ หรือนี่ก็อาถรรพ์เพราะว่านี้ EP 3แล้วปะ EP อันนี้มึงทำ3รอบแล้วปะ EP แรกทำใน TikTok คือคลิปนี้หัวเล็กไปปะวะทำไมคนอื่นเขาได้อันบิ๊กบึ้มมากเลยอะแล้วทัน EP 2 คือคลิปนี้อร่อย และนี่คือ EP 3 แล้วทำไมมันกลับมาเละล่ะในเมื่อมันอร่อยไปแล้วว่าทำไมทำ ก็ เละ งง อ่ะ เหมือนกันว่าก็ใช้สูตรเดิมทุกอย่างนะ ก็เลยงงว่าทำไมเพราะอะไร โทษน้ำแรกกูอีกอย่างเงี้ยเพราะว่า EP 2อร่อย EP 3ไม่อร่อย กูก็ไม่รู้อ่ะเอาเป็นว่าเจอกันใหม่ EP หน้าชอบก็คอมเมนต์นะคะ กินกันเวลาไหนดูกันเวลาไหนก็บอกเข้ามานะคะ แล้วก็ใครมีวิธี ใช่ ทำแมงกะพรุนหัวกระสุนให้มันไม่เค็มปี่แบบเนี้ยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะเผื่อจะแบบ EP 4เราอาจจะลองซื้อมาแล้วมาลองทำใหม่ต่อเดี๋ยวอันนี้เราก็ไปซ่อมใหม่ได้ ซ่อมก่อนไปละ ต้มใหม่ บ๊ายบาย โอเค คืออันเนี้ยเอาไปล้างได้ปะ นี่เอาไปล้างได้แล้ว แล้ว เอา ก็ ไปล้างเอาไปแบบล้างน้ำ ล้างอีกรอบนึง แล้วก็ลวกใหม่อีกที ใช่ มัน พี่ว่ามันได้ไม่งั้นมันเสียดาย มันเค็มมาก มันเค็มจนต้องเอาล้างอีกรอบหนึ่งเสียดายน้ำด้วยน้ำยำน้ำเยิ่มอะไร ไม่น้ำยำไม่ต้องเสียดายน้ำยำไม่ได้แพงมาก คือเสียดายอะอยากกินอะ